นี่คือหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำตัวท็อปที่สุดของทางแบรนด์ Venetico นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ใส่ง่ายใส่สบายยิ่งกว่านาฬิกา dress watch บางๆด้วยนะครับนาฬิการุ่นนี้คือ Venetico Nerade Aventurina Nera นั่นเองนะครับสำหรับแฟนๆของแบรนด์ Venetico เนี่ยเราก็จะพอทราบกันดีนะครับว่านาฬิกาซีรีส์ Nerade เนี่ยก็คือกลุ่มนาฬิกาดำน้ำนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาดำน้ำเขาจะมีไซส์หลักๆเนี่ยคือ42มิลนะครับแล้วก็เขาจะมีรุ่นที่เป็นหน้าปัด Aventurine ด้วยเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับมาพร้อมกับสายยางสีน้ำเงินซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ฮิตมากๆแล้วก็ขายดีที่สุดเรือนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ที่มันผ่านมานะครับแฟนๆของทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เรียกร้องอยากให้มีนาฬิกาไดเวอร์ที่มันเล็กลงนะครับจาก42มิลเนี่ยอยากให้แบบมันเหลืออยู่แถวๆประมาณสักไม่เกิน40มิลแล้วก็อยากได้ความหรูหราของหน้าปัด Aventurine เพราะว่าแหล่งกำเนิดของแบรนด์ Venetico ที่เวนิสเนี่ยก็เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของแก้ว Aventurine ด้วยนะครับที่เป็นผลึกแก้วที่มีประกายลิบระยับสวยๆแบบนี้นะดังนั้นมันก็เลยเกิดมาเป็นที่มาที่ไปของนาฬิการุ่นนี้นั่นเองนะครับก็คือเป็นนาฬิกาดำน้ำไซส์39มิลที่เล็กลงใส่สบายแล้วก็ได้ความหรูหราของหน้าปัด Aventurine มาอยู่บนนาฬิกาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งจะสวยงามแค่ไหนน่าใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะอันดับแรกนะครับก็มาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะคือเรือนนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่าหน้าปัดเป็น Aventurine แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างเลยเนี่ยก็คือมันจะเป็น Aventurine สีดำนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเจอนาฬิกา Aventurine ทั่วๆไปในตลาดนะครับอย่างพวกอลังเกอร์พวกโอเมก้าทั้งหลายเนี่ยโดยส่วนมากเขามักจะใช้ Aventurine สีน้ำเงินกันเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแก้วสีน้ำเงินมันจะยังไม่ได้มืดมากนะครับแล้วก็มันจะยังพอมีโทนที่ทำให้มันดูสว่างขึ้นมาแล้วก็เสริมกับตัวที่มันเป็นประกายของ Aventurine ได้ดีดังนั้นเนี่ยแบรนด์โดยส่วนมากจะเลือกน้ำเงินเป็นหลักเลยนะครับไม่ค่อยเจอคนใช้สีดำเท่าไหร่แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยแน่นอนครับด้วยความที่42มิลมันมีสีน้ำเงินอยู่แล้วการที่จะลดไซส์ลงไปนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบเดิมเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อแล้วก็ดูใกล้เคียงกับตัว42มิลมากเกินไปดังนั้นทางแบรนด์เนี่ยก็เลยมีการปรับเฉดนิดนึงให้มันเป็นสีดำก็คือตามชื่อเขานั่นแหละนะครับเนรามันก็คือเป็นชื่อสีดำนั่นเองดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าความประกายของหน้าปัดเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดเอาไปเทียบกับสีน้ำเงินนะมันจะไม่ได้แบบวิ้งเท่ากับพวกสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าสีดำเนี่ยมันก็จะได้ข้อได้เปรียบตรงที่มันจะมีความลึกมีความดำสนิทมีความมืดนะครับคือคนที่ชอบนาฬิกาที่มันสีมันแบบดำอิ่มอ่ะตัวนี้ก็จะดีกว่าหน้าปัดน้ำเงินนะครับมันจะดูดำสนิทมากกว่าแล้วก็เวลามันประกายเป็นเงินออกมาเนี่ยมันก็จะดูมีความแบบเหมือนเป็นดวงดาวบนกาแล็กซี่บนอวกาศที่มันมืดจริงๆอะไรแบบนี้คือก็จะไปเวมืดแทนอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสวยคนละแบบนะคือหลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกับนาฬิกา Aventurine สีน้ำเงินมากกว่านั่นแหละแต่ว่าตัวสีดำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกตาดีแล้วก็ทำให้ Aventurine อ่ะมันใส่ใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะเพราะว่าผมก็เคยได้ยินคอมเมนต์จากหลายๆคนเหมือนกันนะครับที่บอกว่าเขาอ่ะจะรู้สึกว่าตัวหน้าปัด Aventurine สีน้ำเงินอ่ะมันดูเดรสมากๆอ่ะคือบางทีก็เดรสเกินไปจะใส่ก็แบบรู้สึกว่าไม่ได้ดูสปอร์ตมากดังนั้นพอมันดึงโทนลงมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ความเดรสมันลดลงแต่ว่าเวลามันเจอแดดเจอแสงอาทิตย์เนี่ยก็ยังประกายได้ระดับเดียวกับพวก Aventurine สีน้ำเงินทั่วๆไปนั่นเองนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสีหนึ่งที่ใส่ได้ง่ายขึ้นมากกว่าสีน้ำเงินได้ซ้ำนะครับส่วนรายละเอียดด้านในนะครับพวกมาร์กเกอร์เนี่ยก็จะมีรูมาให้ด้วยนะเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็จะมีรูมาให้ซึ่งก็เป็น Super Luminova BGW9 นะครับเข้าที่มืดเรืองแสงขึ้นมาตามสไตล์นาฬิกาดำน้ำอยู่ละอันนี้ก็ใช้งานในที่มืดได้ดีนะส่วนกระจกเป็นซัฟไฟร์คริสตัลนะครับแล้วก็การตัดแสงเนี่ยถือว่าทำได้โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับหลายๆมุมก็จะเห็นหน้าปัดด้านในได้เคลียร์นะครับแต่ว่าก็จะมีสะท้อนอยู่บ้างนะอันนี้ยังไม่ได้ตัดเกลี้ยงส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์เนี่ยน่าจะเป็นตัวขอบเบเซลที่มันเป็นทังสเตนนะครับซึ่งทังสเตนเนี่ยมันจะมีความเงามากๆนะแล้วก็เวลามันเงามากเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบพวกรอยไขมันคราบไขมันเกาะติดได้ง่ายหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของขอบเงาแบบนี้แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยมันจะแทบไม่เกิดรอยขีดข่วนเลยนะเพื่อนๆเวลาเราเอาผ้ามาเช็ดอะไรแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดมันเป็นขอบพวกสตีลหรือว่าขอบอลูมิเนียมอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเช็ดแบบแรงไปนิดนึงอ่ะมันก็จะมีรอยขนแมวเป็นพวกขอบละใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเราสามารถออกแรงเช็ดได้เลยนะครับแล้วก็สามารถดูแลได้แบบง่ายๆเลยอ่ะบางทีไม่ต้องใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ก็ได้นะครับเอาเสื้อผ้าเรานี่แหละนะครับถูๆเลยนะขอบทางสเตนเนี่ยถือว่ามีความแข็งแรงระดับ9เต็ม10นะครับเท่ากับพวกซับไฟร์เลยดังนั้นพวกรอยขีดข่วนรอยขนแมวบนขอบเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นโดยง่ายแน่นอนนะครับอันนี้สบายใจได้แล้วก็ขอบเนี่ยสามารถหมุนได้แบบ120คลิกนะครับฟีลลิ่งค่อนข้างจะแน่นหนามากนะแล้วก็กริปตอนจับเนี่ยตอนแรกผมมองแล้วแบบเหมือนว่าช่องมันเล็กๆอาจจะหมุนได้ยากใช่ไหมครับแต่ว่าพอลองหมุนจริงเนี่ยกริปแน่นมากนะคือแบบเวลาหยิบจับนะครับนิ้วมันล็อกกับตัวขอบได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับขยับได้ง่ายมากนะอันนี้ลงตัวมากส่วนตัวระบบการทำงานเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าไม่มีช่องวันที่มาให้นะอันนี้เป็น no date นะครับแล้วก็ดูเวลาได้อย่างเดียวเลยไม่เป็นยมเป็นสกูดาวคราวนะครับสามารถคลายออกมาได้สบายๆนะครับแล้วก็หมุนขึ้นรันด้วยมือได้ดึงมาทีนึงก็เป็น
เป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะครับโดยอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรือนี้เนี่ยผมว่าคือฝาหลังนี่เลยนะครับเพราะว่าเขาจะใช้เครื่องของตัวโซโปรนะแล้วก็มีการเปิดโชว์เครื่องฝาหลังมาแบบนี้ดูแบบสวยมากๆนะคือผมชอบดีเทลที่เขาใช้การตีขอบสีดำด้านนอกอ่ะแล้วก็สกรีนโลโก้ชื่อรุ่นต่างๆนานาลงไปนะครับแล้วก็มีรายละเอียดการกันน้ำ20 บาร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดส่วนมากเนี่ยจะเป็นภาษาอิตาลีหมดเลยก็เป็นกิมมิคของเขาซึ่งมันเท่มากอ่ะคือเอาจริงๆนะตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีดีไซน์อะไรที่มันเป็นสีสันอะไรเวอร์วังอลังการนะครับคือเครื่องโซโปรเนี่ยเป็นเครื่องสวิสที่ไมโครแบนด์ระดับแบบแพงๆหน่อยนะครับเขาก็มักจะใช้กันอยู่ละส่วนมากนาฬิกาที่ใช้เครื่องโซโปรรุ่นนี้นะครับราคาก็จะแบบเกิน 50,000 อัพกันอยู่ละแต่สิ่งที่ทำให้ฝาหลังของเรือเนี่ยมันสวยมากจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องการตกแต่งโรเตอร์ของเขานะครับแล้วก็เรื่องการทำขอบด้านนอกที่เป็นสีดำนี่แหละทำให้แบบมันดูมีดีเทลดูมีอะไรมากๆเลยมากกว่าการที่เป็นเครื่องทั่วไปนะครับดังนั้นก็บอกเลยว่านี่คือหนึ่งในนาฬิกาที่โชว์ฝาหลังที่สวยที่สุดของทางแบรนด์แล้วนะครับใครที่รู้สึกว่าแบรนด์ Benchenico เนี่ยไม่ค่อยมีนาฬิกาที่เปิดโชว์ฝาหลังเท่าไหร่นะครับเรือนี้คือคำตอบเลยนะเพราะว่าออกมาดูดีมากจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่คนเริ่มจะอยากรู้ละว่าตกลงเรือเนี้ยมันขนาดความบางเท่าไหร่มันถึงได้ขนาดน้ำว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำที่เรียกว่าใส่สบายกว่า dress watch นะครับซึ่งผมขอวัดเคสไซส์ก่อนเคสไซส์อยู่ที่ประมาณ39 มิลนิดๆนะครับส่วนความหนานะครับวัดออกมาอย่างเป็นทางการเลยอยู่ที่ 10.3 มิลเท่านั้นเพื่อนซึ่งถือว่าบางมากๆนะครับสำหรับนาฬิกาที่ดำน้ำได้ระดับ200 เมตรอ่ะคือในตลาดมันก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อยมากๆนะที่นาฬิกาดำน้ำลึกระดับ200 เมตรเนี่ยจะสามารถทำความบางได้ขนาดนี้ซึ่งแน่นอนมันก็ส่งผลให้การสวมใส่เนี่ยมันสบายขึ้นได้มากๆเลยนะครับส่วนลักทุลักของเรือนี้นะครับก็ถ้าเกิดวัดจากข้อที่กลางที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 52.9 มิลเพราะว่าเรือเนี้ยมันจะมีข้อแรกของตัวสายที่จะมีการเอียงออกมาหน่อยนะครับไม่ได้หักลงมาได้ตรงมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ตัวเคสเนี่ยมันมีความยื่นมามากกว่าปกติด้วยนิดหน่อยนะครับส่วนเรื่องของ finishing การขัดเงาทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆนะการเชื่อมเหลี่ยมสันระหว่างขัดเงาขัดด้านเนี่ยอันนี้ทำมาคมกริบเลยนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานที่กระโดดออกมาจากรุ่นปกติหรือว่ารุ่นเริ่มต้นของทางแบรนด์ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางแบรนด์เขาก็มีรุ่นที่แบบเป็นรุ่นราคาย่อมเยานะครับราคาเริ่มต้น 20,000 กว่าบาทเขาก็มีแต่ว่าตระกูลที่มันเป็น 40,000 50,000 ที่เป็นเครื่องสวิสเนี่ยการขัดเงาทั้งหลายคุณภาพต่างๆนานาเนี่ยมันจะเหมือนมีการอัปเกรดขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งด้วยเป็นพรีเมียมไลน์ของเขานั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะสำหรับ finishing คุณภาพวัสดุประมาณนี้ส่วนน้ำหนักเวอร์ชันตัดสายเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ที่122 กรัมก็ค่อนข้างไปทางเบานะผมว่าใส่สบายมากๆเลยส่วนตัวสายเนี่ยจะเป็นสาย Canova bracelet นะครับที่ข้อกลางเงาแล้วก็ข้างๆเนี่ยขัดด้านแบบนี้ซึ่งในการใช้งานระยะยาวเนี่ยผมเนี่ยใช้สายแบบนี้มาหลายเรือนละนะครับก็จะพบว่ามันก็จะมีการเกิดรอยขนแมวขึ้นตรงข้อตรงเงาตรงกลางเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคือเป็นอะไรที่เลี่ยงได้ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไงข้อกลางตัวเนี้ยมันเป็นจุดที่มันมีความโค้งอ่ะแล้วก็มันเป็นรูปทรงที่เหมือนแบบสามารถรับรอยขีดข่วนได้โดยง่ายอ่ะดังนั้นไม่ว่าเราจะรักษาดีแค่ไหนเนี่ยผมก็เชื่อว่าใช้ไปอ่ะยังไงมันก็จะเกิดรอยขนแมวตรงข้อกลางนี่อยู่ดีนะครับแต่ส่วนด้านข้างเนี่ยที่มันเป็นการขัดด้านตรงนี้ไม่ค่อยเห็นรอยเท่าไหร่นะจะมาเยอะๆตรงที่มันเป็นแบบโค้งๆมนๆตรงกลางนี่แหละแต่ว่าเวลามองมันก็ไม่ได้เด่นชัดมากนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดมีเส้นสายนำสายตาเราเยอะก็ต้องแบบเพ่งใกล้ๆนิดนึงอะไรแบบนี้ถึงจะเริ่มเห็นรอยชัดอะไรแบบนั้นนะดังนั้นเวลาใช้งานจริงเนี่ยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับปล่อยมันเป็นรอยไปเลยไม่ต้องกังวลอะไรนะครับทนไม่ไหวจริงๆก็เอาไปขัดเงาทีนึงอะไรแบบนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมละประมาณนั้นนั่นเองนะครับส่วนบานพับก็จะเป็นแบบบัตเตอร์ฟลายแบบนี้ซึ่งก็ล็อกได้แน่นหนาดีเวลาเก็บสายก็เรียบร้อยออกมาประมาณนี้ลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนอันดับแรกที่รู้สึกได้เลยทันทีนะคือเรื่องความแนบเนื้อนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้ด้วยความที่ความหนามันแค่10 กว่ามิลเท่านั้นเนี่ยตัวเคสเนี่ยมันจะชิดกับข้อมือเรามากนะครับแล้วก็ค่อนข้างรัดข้อมือได้ดีสุดๆเลยแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ข้อมือใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงนะครับประมาณสัก6 นิ้ว 6.5 นิ้วเนี่ยผมว่ามันก็จะยิ่งรู้สึกว่านาฬิกาเนี่ยมันแนบเนื้อมากกว่าผมอีกนะครับมันจะแบบชิดข้อมือเลยแล้วมันจะแบบอยู่แบบ low profile มากๆคือมันเป็นนาฬิกาดำน้ำที่สามารถใส่กับสูททางการแขนเสื้อเชิ้ตปลายขาวๆเนี่ยมันสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกได้โดยง่ายมากๆเลยนะครับความหนาประมาณ10 มิลนิดแบบนี้นะดังนั้นเรือนี้คาแรคเตอร์เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นนาฬิกาที่มีความเป็น dress watch อยู่ประมาณหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าองค์ประกอบโดยภาพรวมเขาเนี่ยมันก็จะดูแบบเป็นนาฬิกาดำน้ำอยู่ระดับหนึ่งนะทั้งเรื่องขอบเบเซลด้านนอกอะไรแบบนี้นะครับคือดีไซน์มันใช่แต่ว่าโดยการใช้วัสดุต่างๆนานาเนี่ยมันเหมือนเป็นการใช้วัสดุที่มีความ dress มากๆแทบทุกส่วนเลยอย่างขอบเบเซลเนี่ยก็เป็นทังสเตนที่เงามากๆนะครับเงาระดับเดียวกับพวกสแตนเลสสตีลขัดเงามาเทพๆแบบเป็นซารัสึอะไรประมาณนั้นน่ะ
ส่วนหน้าปัดด้านในเนี่ยก็จะเป็นอเวนจูรีนที่ปกติจะอยู่บนนาฬิกา Dress Watch หรือว่า Complication Watch แพงๆระดับ 3-4 แสนหรือว่าระดับหลักล้านอยู่แล้วนะครับคือสามารถเรียกได้ว่าเป็น Dress Watch ในคราบนาฬิกาดำน้ำได้อย่างเต็มปากอะไรประมาณนั้นนะดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบนาฬิกาดำน้ำที่อยากได้ความใส่สบายนะครับไม่อยากแบบหนาๆแล้วนะครับไม่อยากดูลุยมากเกินไปเพราะว่าก็ไม่ได้เอาไปกระแทกเอาไปดำน้ำจริงจังอะไรขนาดนั้นเน้นใส่ใช้งานบางๆเบาๆสบายๆดีกว่าอะไรแบบนี้เรือนนี้ก็จะตอบโจทย์เลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือเรื่องเครื่องของเรือนนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่เดินแม่นยำระดับ-4 ถึง+6 วินาทีต่อวันนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เอาไปขอ Master Chronometer นะก็คือแบบไม่ได้ไปขอใบเซอร์แต่ว่าจะมีการไฟล์จูนจากทางบริษัทเพื่อให้มันเดินตรงได้ระดับเดียวกับ Chronometer นั่นเองนะครับดังนั้นในเรื่องการใช้งานระยะยาวเนี่ยต้องบอกว่าก็เดินตรงนะครับเดือนนึงแทบไม่ต้องตั้งเวลาเลยก็ยังได้นะซึ่งมันก็เลยยิ่งจะตอบโจทย์ว่าเป็นนาฬิกาที่สามารถใส่ได้แบบเป็น everyday watch จริงๆสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาดำน้ำแต่ต้องการความสบายต้องการลุคที่มันใส่ได้ตลอดเวลาหรูก็ได้ทางการก็ดีจะลุยก็ยังพอได้อยู่นิดนึงอะไรแบบนี้เรียกว่าเรือนนึงแบบได้ทุกโอกาสจริงๆนะครับซึ่งที่ต่างประเทศก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ขายดีมากๆแล้วก็สร้างกระแสฮือฮามากๆด้วยนะครับเพราะว่ามีแทบจะทุกอย่างที่คนส่วนมากจะชอบอยู่ในเรือนเดียวเนี่ยแบบครบๆเลยนะยังไงใครที่รู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้มันแมทช์กับเราเนี่ยก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับส่วนราคาค่าตัวอยู่ที่ 56,900 บาทนะครับสามารถซื้อได้แล้วที่ร้าน KS Watch Store นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ